สวัสดีครับกลับมากันอีกแล้วกับช่องเจมารีนชาแนลวันนี้เราอยู่กับปืนโคคัพโทฟี่ขนาดกระสุน.45 ACP หรือว่าบ้านเราเรียกขนาด11 มมนั่นแหละครับก่อนจะทำอะไรกับปืนก็แล้วแต่ก่อนจะรีวิวเน้นย้ำทุกคลิปนะครับเน้นย้ำทุกคลิปกฎความปลอดภัยในการใช้ปืนก็บอกอยู่แล้วตรวจสอบความปลอดภัยของปืนคิดอยู่เสมอว่าปืนมีลูกกระสุนอยู่ในรังเพลิงเมื่อเราคิดอย่างนั้นแล้วก็ตรวจสอบถอดซองกระสุนค้างสไลด์นะครับค้างสไลด์ดูในรังเพลิงไม่มีกระสุนนะครับในรังเพลิงไม่มีกระสุนเสร็จแล้วก็ปิดสไลด์กลับปลดสไลด์กลับนะครับล่อนไกทิ้ง1 ครั้งเป็นอันจบย้ำทุกคลิปนะครับเราอยากให้เน้นความปลอดภัยในการใช้ปืนไม่อยากให้มีอันตรายกับผู้ใช้หรือบางทีคลิปนี้มีเด็กดูก็จะได้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับในการรักษากฎความปลอดภัยจะได้ไม่เกิดอันตรายกับเด็กเยาวชนหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองบางทีก็หลงลืมก็เกิดความอันตรายได้ตรงนี้อยากเน้นย้ำมากๆนะครับสำหรับโคคัพโทฟี่ตัวนี้ก็เป็นปืนที่พัฒนาต่อยอดมาจากปืนโค้1911 A1 1911คือชื่อโมเดลของมันนะครับก็คือชื่อปีที่ปืนโค้ถูกผลิตขึ้นมาขนาดนี้รูปแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยถูกผลิตขึ้นมาในปี1911คศนะครับ1911ปืนโค้รุ่นแรกก็ออกมาในรูปแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับก็มีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆจนได้เป็นตัวนี้นะครับคือโคัพโทฟี่ที่เราจับอยู่เนี่ยถือว่าเป็นปืนที่ใช้ในการแข่งขันยิงแม่นยำนะครับได้ดีทีเดียวก็มาดูที่รายละเอียดปืนสักนิดนึงรูปทรงต่างๆก็มีหลายๆจุดที่เปลี่ยนให้ใช้งานได้ดีขึ้นแล้วก็ดูรูปทรงทันสมัยขึ้นแต่ก็ยังคงเขาเรียกว่าคงความคลาสสิกของตัวต้นตระกูลของเขาไว้นะครับทำให้ดูร่วมสมัยดูสวยงามน่าใช้ดูที่ศูนย์ปืนก่อนเลยนะครับอันนี้ก็ศูนย์หน้าเป็นแบบปกตินะครับศูนย์หลังของตัวนี้นะครับของโคัพโทฟี่เนี่ยจะปรับทิศทางได้นะครับปรับระดับปรับทิศทางได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะปรับอัพนะครับก็สูงต่ำนะครับระดับสูงต่ำแนวดิ่งกระสุนตกกระสุนขึ้นนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการปรับด้านข้างซ้ายขวานะครับสามารถปรับได้ให้เข้ากับมือของเจ้าของปืนนะครับแต่เราก็จะไม่ปรับให้ดูเพราะว่าปืนนี้เขามีเจ้าของอยู่แล้วเขาคงเซตค่าไว้เรียบร้อยส่วนสีเขียวๆที่เห็นนะครับก็เป็นสีที่เรืองแสงลักษณะเหมือนศูนย์ในไซส์แต่ว่าอันนี้เป็นเจ้าของเขาดำเนินการหามาทาเองนะครับก็สวยงามแล้วก็ทาเองก็ทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นจัดศูนย์เล็งได้ง่ายขึ้นนะครับต่อมาดูที่ศูนย์ไปแล้วที่บริเวณไกก็มีการเจาะนะครับเจาะไก3 จุดเพื่อลดน้ำหนักของไกลงนะครับให้ไกคมเบามากขึ้นแล้วก็มีการเซาะลายกันลื่นในไกด้วยนะครับเซาะลายกันลื่นไว้อย่างสวยงามจับแล้วสัมผัสที่ไกลแล้วรู้สึกถนัดมือกระชับมือดีนะครับมาดูที่สไลด์กันบ้างนะครับก็มีการเซาะเฉพาะด้านหลังนะครับเซาะร่องที่ใช้ในการดึงสไลด์นะครับทำให้ดึงสไลด์ได้ง่ายขึ้นนะครับก็คมดีนะครับทำมาคมจับใช้งานง่ายไม่ลื่นนะครับถือว่าดีเลย
มาดูที่เซฟนะครับที่เซฟตัวนี้โค้กครับตัวฟี่ตัวนี้ก็มีเซฟห้ามไกลเนี่ยนะครับด้านเดียวนะครับมีด้านเดียวอีกด้านหนึ่งยังไม่มีนะครับในปืนราคาประมาณนี้บางยี่ห้อหรือหลายๆยี่ห้อก็ให้มาเป็น2เซฟแล้วนะครับเซฟ2ฝั่งให้ได้ใช้ทั้งคนถนัดซ้ายถนัดขวาก็จุดนี้ก็ไปดูเอาตามความชื่นชอบนะครับส่วนที่นกสับนะครับนกสับก็มีการเซาะร่องกันลื่นมาให้นะครับพร้อมกับเจาะรูตรงกลางมาเพื่อลดน้ำหนักนะครับแล้วก็เซาะร่องกันลื่นเนี่ยใช้งานง่ายดึงง่ายสะดวกนะครับทำให้ใช้งานได้ถนัดมือขึ้นมาดูที่บ้านเราติดปากเรียกว่าหลังอ่อนนะครับหลังอ่อนตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันคือระบบเซฟอีกตัวหนึ่งนะครับของปืนตระกูล1911มันคือระบบเซฟไกลอีกตัวหนึ่งซึ่งถ้าเราไม่กดมันเข้าไปเนี่ยปืนจะยิงไม่ได้เห็นไหมครับไม่มีการเซฟห้ามไกลนะครับถ้าเราไม่กดเข้าไปเนี่ยปืนจะยิงไม่ได้แต่ถ้าเรากดมันก็จะสามารถยิงได้นะครับก็ออกแบบยื่นมาข้างหลังได้สวยงามนะครับทำนูนออกมาให้ผู้ใช้สามารถใช้ได้ถนัดมือมากขึ้นกดจับกระชับได้ง่ายขึ้นนะครับก็สวยงามพร้อมทั้งหางตัวนี้นะครับยื่นออกมาเยอะหน่อยทำให้เวลาเรากริปปืนบังคับให้เรากริปแล้วปืนไม่ถูกนะครับไม่สไลด์มาถูกมือนะครับปืนจะไม่สไลด์มาถูกมือทำให้เราได้รับบาดเจ็บที่ด้านหลังด้ามปืนนะครับก็มีการเซาะร่องกันลื่นมาอีกด้านหน้าไม่มีนะครับด้านหน้าไม่มีแต่ด้านหลังมาให้ก็จับแล้วนะครับกระชับสวยงามนะครับร่องก็รู้สึกสากดีไม่คมแต่ก็รู้สึกว่าจับแล้วกระชับเหมาะสำหรับเวลาที่มือเราลื่นเหงื่อหรือว่าเปียกก็น่าจะจับได้สบายขึ้นรวมถึงบริเวณนะครับตรงนี้ของปืนพกผมก็เรียกไม่ถูกเป็นประกับใช่ไหมครับก็วัสดุอะไรนี่ผมไม่แน่ใจแต่ว่ามีการนะครับทำลวดลายออกมาเนี่ยให้สากมือเนี่ยนะครับรูปทรงสวยงามสีสันก็สวยงามนะครับดูเข้ากับปืนจับแล้วทำให้ปืนมีความกระชับไม่ลื่นก็จับแล้วได้ความรู้สึกดีมากนะครับปืนไม่ลื่นเลยจับสบายนะครับตัวปืนผิวปืนก็จะแบ่งมาเป็นลักษณะสีคล้ายๆทูโทนนะครับไม่แน่ใจว่าเรียกว่าทูโทนหรือเปล่าก็คือด้านข้างนะครับก็จะเป็นสีปัดออกเงานะครับเป็นด้านข้างของปืนปัดออกเงาส่วนด้านบนปืนนะครับโครงบนด้านบนสไลด์เนี่ยก็จะเป็นสีด้านมานะครับเป็นสีด้านมาไม่ได้ขัดนะครับด้านล่างก็เหมือนกันทำให้จับแล้วรู้สึกผิวไม่ลื่นนะครับไม่ลื่นทำให้จับแล้วรู้สึกกระชับจริงๆนะครับรู้สึกดีจริงๆเลยได้จับปืนกระบอกนี้นะโดยส่วนตัวเพิ่งเคยจับถ้าไม่นับตอนถ่ายคลิปก็มีโอกาสได้จับครั้งแรกๆเองนะครับถือว่าก็เกิดกิเลสทันทีเลยนะครับรู้สึกอยากได้อยากโดนขึ้นมาทันทีเลยสวยงามมากมาดูที่สไลด์ปืนกันบ้างตรงนี้ก็จะเป็นตัวค้างสไลด์นะครับตัวค้างสไลด์ปืนค่อนข้างจะฟิตนะครับค่อนข้างจะฟิตในการดึงสไลด์เนี่ยอาจจะแข็งสักนิดนึงเพราะว่าตัวปืนทำมาดีนะครับบริเวณไกด์หลอดด้านล่างนะครับก็พอ
ค้างสไลด์แล้วก็รู้สึกว่ายาวกว่าลำกล้องสักเล็กน้อยนะครับ โดยรวมๆแล้วก็รูปทรงสวยปืนฟิตนะครับมีการฟิตดีมากนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่เทียบเท่ากับพวกปืนแข่งขันที่ราคาสูงๆจริงๆพวกแบร์เลสแบร์อะไรพวกนี้นะครับที่เขาขยับไม่ไปเลยนะครับตรงนี้อันนี้ก็ยังมีอยู่บ้างเล็กน้อยอาจจะเพราะเจ้าของใช้งานมานานนะครับก็ดูจากสภาพร่องรอยที่อยู่กับอาวุธปืนก็มีการใช้งานจริงๆของเจ้าของนะครับเจ้าของเป็นเคยทำงานอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีการใช้เป็นอาวุธประจำกายจริงๆของเจ้าของนะครับมาดูที่เรื่องของน้ำหนักไกนะครับน้ำหนักไกก็รู้สึกว่าคมมากนะครับเนี่ยเบาแล้วก็คมเพราะโดยส่วนตัวแล้วผมก็ยังไม่เคยได้จับปืนที่มันดีไปกว่านี้นะครับต้องขออภัยด้วยบางท่านอาจจะเคยจับปืนที่แต่งไกมาดีกว่านี้หรือเปล่าผมก็ต้องขออภัยด้วยแต่ผมสำหรับตัวผมตัวนี้ถือว่าฟิลนะครับในการลั่นไกถือว่าดีมากนิ่มนะครับคมแตะเป็นโดนแตะเป็นโดนนะครับก็มีส่วนช่วยในการยิงนะครับซึ่งเวลาเราแข่งขันยิงเป้าก็ทำให้เราควบคุมไกได้ดีขึ้นควบคุมการหายใจได้ดีขึ้นเพราะว่าไม่ต้องไปออกแรงในการลากไกมากเกินไปนะครับรู้สึกได้เลยจับแล้วเพลินแล้วติดใจเลยนะครับไกคมกริบมาดูที่ช่องบรรจุซองกระสุนสักนิดหนึ่งก็ตัวนี้มีการเซาะล่องออกมาสักเล็กน้อยนะครับลักษณะเป็นเหมือนบ่อแม็กเล็กๆให้เราสามารถใส่ซองกระสุนได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นแต่ก็โดยรวมก็ไม่ได้เร็วมากค่ะแต่ก็ทำให้เราใส่ได้ง่ายขึ้นระดับหนึ่งนะครับพร้อมกับเซาะล่องด้านหน้ามาเพื่อเป็นการหลบหางแม็กตัวนี้นะครับหางแมกกาซีนให้ใส่เข้าไปแล้วพอดีเห็นไหมครับก็จะมีตาโค้อยู่ข้างล่างแล้วก็เขียนว่า45ออโต้8เลข8ก็คือบรรจุกระสุนได้8นัดนะครับสำหรับแม็กที่เจ้าของให้มาก็มีอยู่2ขนาดด้วยกันแม็กติดตัวปืนมานะครับเป็นแม็กขนาดใส่ได้8นัดใส่ลูกกระสุนได้8นัด2แม็กแล้วก็มีแม็กที่เสริมเป็นแม็กขนาด10นัดนะครับก็จะรูปทรงยาวขึ้นถ้าใส่แม็ก8นัดเข้าไปเนี่ยความรู้สึกผมก็จะธรรมดาปืนก็จะจับดีอยู่แล้วดูคลาสสิกดูหรูหรานะครับแต่พอใครสายบรรจุเยอะอุ่นใจนะครับก็ใช้แม็ก10ก็จะให้ความรู้สึกที่ดุดันขึ้นมานะครับรู้สึกดูดุดันดูน่าใช้งานมากขึ้นในส่วนตัวนะครับส่วนตัวสไลด์เนี่ยเวลาที่ใส่แม็กเมื่อดึงสไลด์เนี่ยก็จะค้างอยู่แล้วปกตินะครับถือว่าใช้งานได้ดีเลนส์ของแม็กก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับโดยรวมแล้วสวยงามมากนะครับสวยงามมากก็คงเป็นปืนในดวงใจนะครับของใครหลายๆคนสำหรับเจ้าปืนตระกูล1911นะครับคงจะเป็นปืนในดวงใจของใครหลายๆคนเลยแหละนะครับรวมถึงผมด้วยก็ในชีวิตนี้ก็คาดหวังว่าสักครั้งในชีวิตจะตั้งใจเรียนเลยนะครับถ้าโดนตัวนี้เข้าไปส่วนด้านบนเนี่ยลืมบอกนะครับเขาเซาะล่องด้านบนมาเนี่ยเพื่อให้เราสามารถนะครับตรวจเช็ค
กระสุนที่อยู่ในรังเพลิงได้นะครับเมื่อเราถอยหลังสไลด์มาดูสักนิดหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นท้ายของกระสุนโผล่นะครับก็ไม่ต้องถอดแม็กออกมานะครับก็ทำให้เรามั่นใจเราเช็คได้ระดับหนึ่งว่ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิงหรือเปล่านะครับก็จะมีการเสาะล่องออกมาให้เห็นนะครับเราต้องมีลูกกระสุนนะครับเวลาเราดึงสไลด์ถอยหลังกลับมาสักนิดหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นตูดกระสุนนะครับท้ายปอกโผล่ออกมานะครับตรงด้านนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าอ๋อเราบรรจุกระสุนแล้วเลยเรายังไม่บรรจุนะครับแต่ทางที่ดีที่สุดก็คือนะครับให้ปลอดภัยที่สุดก็คือถอดออกมาเช็คนั่นแหละดีที่สุดแล้วนะครับขออนุญาตสัดไกลสักทีนึงนะครับรู้สึกติดใจจริงๆครบกิฟนะครับก็หวังว่าใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับบอกแล้วว่าไม่ใช่คลิปที่มีความรู้มากมายแต่ว่าเป็นคลิปที่เรามาพูดคุยกันสำหรับคนที่ชื่นชอบปืนเหมือนกันสำหรับผมก็ยังถือว่าเป็นมือใหม่ในการยิงปืนก็ว่าได้นะครับแต่บางจุดที่รู้อาจจะรู้มากกว่าก็มาแชร์มาพูดคุยกันส่วนถ้าพี่ๆน้องๆที่ชอบปืนเหมือนกันท่านใดนะครับดูคลิปแล้วก็มีความรู้จุดใดเพิ่มเติมสามารถแนะนำบอกผมได้เลยนะครับยินดีรับฟังนะครับถือว่าเป็นความรู้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผมด้วยนะครับแต่ก็ขอให้เป็นการแนะนำกันอย่างสุภาพนะครับแล้วก็แบบที่ผู้ที่มีความเจริญแล้วคุยกันนะครับก็ฝากไว้สักนิดหนึ่งสำหรับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับสุดท้ายนี้เลยจริงๆผมเน้นย้ำตลอดฝากเตือนสติตลอดสำหรับผู้ที่มีอาวุธปืนผู้ที่คิดจะซื้อนะครับขอให้ซื้อมันแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับประเมินตัวเองก่อนว่าเรามีวุฒิภาวะคุณวุฒิวัยวุฒิพอหรือยังที่จะมีมันนะครับเผื่อน้องๆผู้ชายวัยรุ่นนะครับให้คิดถึงข้อเสียของมันเยอะๆนะครับความอันตรายของมันมีปืนแล้วก็เหมือนขาก้าวเข้าคุกไปแล้วข้างหนึ่งนะครับมันไม่มีอะไรดีสักเท่าไหร่เลยถ้าเราไม่ได้ใช้มันเพื่อเกิดประโยชน์หรือเพื่อการกีฬาหรือเพื่อการป้องกันทรัพย์สินและชีวิตจริงๆนะครับไม่ควรนำมันไปทำร้ายใครนะครับยิ่งใครที่มีมันสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็ควรจะคิดให้เยอะๆนะครับใครที่อารมณ์ร้อนก็ควรอยู่ห่างจากมันนะครับปืนไม่ใช่เครื่องหมายของการแสดงพลังอำนาจหรือไม่ใช่เครื่องหมายในการใช้ข่มเหงผู้อื่นนะครับเรามีไว้เพื่อปกป้องรักษาชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองรวมถึงคนที่ใช้ในการกีฬานะครับมันก็จะมีประโยชน์ของมันหรือเจ้าหน้าที่ที่ใช้ทำงานนะครับรักษาบ้านเมืองก็ใช้อย่างถูกวิธีใช้อย่างถูกต้องนะครับก็ฝากย้ำสติตลอดข้อนี้หลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็พูดคุยกันไว้ดีกว่านะครับเผื่อมีเด็กๆน้องๆดูนะก็อยากให้ได้รับสาระตรงนี้ไปเยอะๆนะครับส่วนคลิปต่อไปก็จะมี EP 2 ของโค้กโกคัพโทฟี่ตัวนี้เราจะไปลองซัดกันจริงๆอยู่สนามเลยนะครับจะไปลองยิงดูความนิ่มนวลของไกดูแรงรีคอยนะครับดูแรงรีคอยของการยิงมือเดียวการยิง2มือการยิงกลุ่มกระสุนกลุ่มเป้าต่างๆก็จะไปดูในคลิปต่อไปนะครับก็ฝากช่องจ่าเจมาริน Channel ไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องจ่าเจมีกำลังใจที่จะทำคลิปออกมาให้พี่น้องได้รับชมได้ดูกันต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบจนมาถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณครับก็
ปืนนี้ไม่ใช่ของผม แต่ว่าได้รับความอนุเคราะห์มาจากรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่มีความสนิทสนมกันเคยดื่มเคยกินด้วยกัน ก็ให้ปืนมาทำรีวิวลงช่องนะครับสนับสนุนน้องให้มีคลิปวิดีโอลงช่องต่อไปก็ขอขอบคุณพี่ท่านนั้นไว้ณที่นี้นะครับแต่ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าของปืนถ้าได้ชมอยู่ก็น้องก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับก็วันนี้เราไม่ได้มาให้ความรู้อะไรเราแค่มาดูปืนไปพร้อมๆกันนะเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยมีโอกาสได้จับปืนโกคัพโทฟี่ครั้งแรกเหมือนกันนะครับเราก็จะมาดูไปพร้อมๆกันเผื่อว่าใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อหรือว่าหาปืนขนาด11 มมอยู่ขนาดกระสุน.45อยู่เพื่อท่านได้ชมคลิปนี้แล้วก็อาจจะนำไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเลือกซื้อก็ได้